สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี 2563 นะครับปีนี้ขอให้แฟนๆ Blueberry ทุกคนเลยมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับบางคนบอกปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนปีใหม่นี้อยากทำอะไรแน่นอนถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ที่หน้าใสขึ้นไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระนี่เลยพี่วลีเตรียมโฟมไข่มุกนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเบสเซลเลอร์ขายดีที่สุดและก็ขายดีตลอดกาลแน่แต่ว่าวันนี้โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่ 2563 ปกติแล้ว 1 หลอด 1,290 แต่ว่าวันนี้ 1 หลอดครับเหลือพิเศษสุดๆเท่าไหร่ดีเนาะเอาไปอีก1ไม่พอเอาไปอีก1หลอด3หลอดแบบนี้จากราคาปกติหลอดละ 1,290 แต่วันนี้ซื้อ1แถม2ในราคา999 บาทว้าวตกใจใช่ไหมมีจำนวนจำกัดนะครับเพียงแค่50เซตเท่านั้นต้อนรับปีใหม่ย้ำเลยนะครับได้แพ็กเกจนี้เลยผลลัพธ์ที่ได้นี่เห็นเยอะแยะเลยหน้าขาวใสไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระและที่สำคัญกลายเป็นคนใหม่ที่มั่นใจขึ้นฝากไว้ด้วยนะครับ Happy New Year ครับ